นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับท่านซีรีส์เรื่อง Summer Night นะครับผมความลับในคืนฤดูร้อนนะ EP ที่ 10นะครับผมตอนจบแล้วนะครับผม EP ก่อนทิ้งระเบิดก้อนใหญ่ไว้แต่คิดว่าเดี๋ยวจะเคลียร์ได้ด้วยความเป็นเพื่อนกันนี่แหละนะฮะ EP แล้วที่พี่แฮมคอมเมนต์ไปนี่ทุกคนก็มาเถียงกันเต็มเลยในคอมเมนต์นะว่าบางคนก็เข้าข้างสตาร์นะครับบางคนก็บอกว่าไปเข้าข้างสตาร์ก็แล้วแต่มุมมองนะครับผมเราว่าทุกคนมีวิธีการคิดไม่เหมือนกันเพราะแต่ละคนแบบมีสังคมแวดล้อมหรือว่าเราประสบการณ์ที่มันเรียนรู้มาแตกต่างกันทุกคนก็จะตัดสินใจด้วยไม้บรรทัดของตัวเองในมุมที่แตกต่างกันเราว่าแต่ละคนไม่ผิดไม่มีใครถูกนะฮะแต่รู้สึกว่าแต่สุดท้ายความเป็นคู่กันหรือความรักที่มันจะเกิดขึ้นนะครับมันต้องเป็นความเป็น2คนมันต้องเดินไปด้วยกันเพราะฉะนั้นน่ะมันจะผิดจะถูกเราไม่รู้แหละเหตุผลใครจะถูกใครจะผิดไม่รู้แต่ถ้าทั้ง2คนน่ะเขาคิดไม่ตรงกันสุดท้ายมันก็เดินไปด้วยกันไม่ได้อยู่ดีสิ่งที่พี่แฮมพูดใน EP ก่อนมันคือการเปรียบเทียบว่าหากสตาร์คิดแบบนี้อนาคตความรักมันคงจะเป็นไปได้ยากถ้าสมมุติว่าตัวของลูนเขาไม่ยอมสตาร์หรือเขาไม่ได้มองคิดเดียวเหมือนกับที่สตาร์คิดก็อาจจะกลายว่าเขาไม่มางอสตาร์ก็ได้อันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจากความคิดที่ว่าบางทีบางครั้งความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ใช่การที่เราต้องทำอะไรมันสุดโต่งเพื่อจะไปลุ้นเนาะว่าเขาจะคิดเหมือนที่เราคิดไหมเราจะเป็นตัวเองไปที่สุดไหมเพื่อให้เขาคิดเหมือนที่เราคิดแต่มันคือการที่ว่าเราจะทำอย่างไรให้ความสำคัญมันเป็นไปได้และเราได้แคร์คนรอบข้างและรักตัวเองมากพอหรือเปล่าแล้วว่าตรงนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ควรจะคิดมากกว่าแต่ก็นั่นแหละมันเป็นความรักครั้งแรกเนาะมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาจะมาคิดได้ตอนนี้ก็ต้องไปติดตามต่อแหละครับว่า EP เนี้ยตอนจบแล้วเขาจะเล่าเรื่องนี้แบบไหนเดี๋ยวไปดูกันครับผมกับ EP 10ครับความลับนี่คือฤดูร้อน Summer Night ครับไปเลยไม่ได้จริงๆใช่ไหมเนี่ยพอบอกแม่ว่าวันนี้ลูกโทรเลื่อนนัดไปคอนเสิร์ตนั้นมาใช่ไหมเราก็ยังโกหกแม่อีกเรากำลังทำชุดตัวไหนกันอยู่อะเราตั้งใจทำชุดนี้เพื่อเป็นตัวแทนสำหรับคนที่พยายามจะออกประกอบชุดนี้เลยกำลังจะบอกว่าออกมาได้แล้วออกมาทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำเราว่าตอนไปส่งเซร่าที่สนามบินเราทำเซอร์ไพรส์แบบใหญ่ๆเลยไหมแค่สนใจเซร่าก็เลยเอาเวลาของเราไปหมดเลยเหรอเราแค่อยากแก้ตัวแค่อยากทำให้เซร่ามีความสุขที่เขาไม่เคยได้แค่อยากแบบนั้นมันเรียกว่าความรักไม่ใช่หรอเราไปต่อไม่ไหวแล้วอะโคตรเกลียดฉากนี้เลยต้องไงดีวะแต่ว่าต่างคนก็มีเหตุผลนะเว้ยกูว่า
ไอ้ลูมึงก็แค่อยากแก้ไขในสิ่งที่มันทำพลาดไปอะ แต่ไอ้รูนมันก็แบ่งเวลาไม่ดีจริงๆอะมันแทบจะไม่ได้อยู่กับสตาร์เลยนะเว้ย ก็เดี๋ยวไปชดเชยทีหลังก็ได้ แต่ช่วงนี้ช่วงไหนมันก็ไม่ได้ทั้งนั้นแห ถู ละ ก ยิ่งเป็นแฟนเก่าด้วยอะเป็นใครใครก็คิดมากปะ ไปชดเชยทีหลังก็ได้ ก็จริงของมึงวะ กูว่าเราควรจัดฉากให้ทั้งสองคนมาเจอกันแล้วปรับความเข้าใจกันดูอะเผื่อถ้ามันใจเย็นลงมันอาจจะคุยง่ายขึ้นนะเว้ย เอาดิ แล้วจะจัดฉากว่าอะไรอะรู้แล้วก็จะฉากว่ามึงอะเลิกกับน้องแทนไงไอ้ตีแล้วบอกว่ามึงอาจจะตอมใจตายคาห้องเสร็จอาร์ตดีปะ ฮะ ไม่เอา กูรักของกูดีๆ ไม่เอา เฮ้ย กูเห็นด้วยกับมึงนายวิยังไงลูนกับสตาร์ก็ต้องเป็นห่วงเพื่อนอยู่แล้วปะเนี่ยลองคิดดู งั้นดีลตามนี้เนาะ ไม่เอา เดี๋ยวกูจัดการลูนเอง ไม่ นะทำนี้แล้วกันนะ พวกมึงตบปากตัวเองอยู่นี้เลย ตบปัดตัวเองนี่เลยกูไม่ได้เลิก ผมขอตบปากกับเพื่อนผมนะครับ ไอ้ไว้โทรหายลุงดิงเนี่ย กูโทรแล้วแล้วมึงอะ สตาร์บอกว่าสตาร์กำลังจะมา พวกมึงแกล้งทะเลาะเลย โอ้ยมันต้องถึงขั้นต่อยกันเลยเหรอวะ เร็ว มาเถอะมันจะได้เนียน มึงก็เป็นคนเหรอเนี่ย พร้อมละ โอ้ย1 2 เฮ้ย อุ้ยต่อยจริง โอ้ยขอโทษผมรู้ว่าพี่จะต่อยที่3อ่ะ เลือดออกปะวะสตาร์ ไหนว่าทะเลาะกันอะ โดนต่อยฟรีเลยน้องแทน แผนไม่เวิร์กความฝันตอนจบ ไอ้ลูนมึงจะยอมเลิกกับสตาร์จริงๆเหรอวะ จริงๆ เราเคยทำติดกับเซน่าไว้ แล้วเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก แค่คิดว่าอยากจะเป็นคนใหม่ที่ดีกว่านี้ ลุน ถ้ามึงพูดว่าสิ่งที่มึงกำลังทำอยู่คือการ move on จากอดีตอะกูว่ามันไม่ใช่ว่ะ มึงกำลังจมอยู่ในอดีต มึงกำลังจมอยู่กับความรู้สึกผิด จมอยู่กับสิ่งที่ทำให้ปัจจุบันมึงแย่ลงอะคือ เราแค่อยากแก้ไขกับสิ่งที่เคยทำกับเซล่าไว้อะจะได้ลืมสักที มึงจะลืมได้จริงๆเหรอ
ลืมแบบ ลืมจริงๆอะมันไม่มีใครลืมอดีตได้หรอกอยู่ที่ว่ามึงจะใช้ชีวิตกับมันยังไงมากกว่า ยังไงก็ตามอ่ะอย่าให้อดีตล้างมึงไว้แบบนี้นะ ลุนบอกว่าลุนไม่เข้าใจสตาร์แต่เราว่าเราเข้าใจสตาร์มากเลยนะ งั้นเราขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมทำไมวันนั้นลุนถึงเลือกที่จะปฏิเสธเราแล้วเลือกสตาร์เหรอ พี่ออยพี่ชอบปะคะสตาร์เนี่ย สตาร์เขาทำให้เราได้ถึงตัวเองในอดีตอะ เซราเนี่ยเป็นพี่ชอตหรือเป เขา ล่า ทำให้เราได้ถึงตอนที่ เรายังมีพลังบวกให้กับคนอื่นอะเซร่าจำได้ไหมว่าเรารู้จักกันได้ไง จำได้สิ แล้วก็จำได้ด้วยว่าลูนอะใจดีมากๆ แล้วก็มีพลังบวกให้เรามาก พอเราย้ายโรงเรียน เราก็เป็นตัวเองลงจากทุกคน เราเปลี่ยนความคิดว่าการอยู่คนเดียวมันน่าจะดีที่สุดแล้ว ทำไมกูไม่เคยเห็นหน้ามึงเลยวะ ปกติเราก็ไม่ได้ยุ่งกับคนอื่นนะอยู่คนเดียวก็สบายใจดี เก็บพลังบวกไว้ข้างในก็พอถึงไม่ได้เจอกับสตาร์เป็นคนที่มีพลังบวกเยอะเหลือเกิน ๆนี่จัง เยอะจนมันเหลือล้นเอาไว้ให้ทุกคนอะ ใช่ สิ่งนั้นไม่มีใครเทียบสตาร์ได้เลย ตอนนี้เป็นดา ส ว ตา ดับ ร์เขาทำให้เรากลับมาเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่เราชอบที่สุด พี่บอยคะ เดี๋ยวขอแวะที่หนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ เอาจริงๆก็แปลกนะวิทยาศาสตร์เขาบอกไว้ว่าประจุที่เหมือนกันมันจะผลักกัน ความสัมพันธ์ของเรากับสตาร์มันคงแปลกอะเป็นประจุบวกทั้งคู่ แต่ดึงดูดกัน งั้นก็แน่นอนแล้วว่าลูนไม่ได้เอาเรามาแทนสตาร์ เราไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยนะ แต่สตาร์คิดนะ เรารู้เลยอะว่าสตาร์คิด แล้วเธอมาทำไมอย่างนั้นน่ะ ยิ่งเรากับสตาร์มีอะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนกัน ยิ่งทำให้สตาร์คิดมากแม้ว่าจริง ๆ แล้ว มันจะไม่มีใครแทนใครได้ แล้วเราก็ไม่ได้เหมือนกับสตาร์เลยด้วย เธอดีกว่ามากเซรา ที่สตาร์พูดเหมือนก็แปลว่า ลูถามจริงๆเถอะลูยังชอบเซร่าอยู่ปะ เราพูดหลายรอบมากนะว่าเราไม่ได้ชอบ แล้ว เล ทำ ย ไมต้องสนใจเซร่าขนาดนั้นน่ะ ไม่ถึงคิดแบบนี้ แล้วทำไมจะคิดไม่ได้อ่ะ ใช่ พี่บอยคะ เดี๋ยวขอแวะที่หนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ย เด็กเล่นเหรอ เป็นที่ที่เราชอบไปกับลูนตอนเด็ก ๆ อะแต่เป็นสนามเด็กเล่นที่มีชิงช้าอยู่ตัวเดียวนะ ยมไม่ไหว ที่หลับอะแต่ก่อนเราชอบมาให้ตอนเด็ก ยมไม่ ๆ ไหว ไปให้มีทีไรก็สบายใจทุกครั้ง อ่ะไปให้สุด ไปให้สุด ไปให้สุดแล้วเลิกกันไปะ เรารู้นะว่าลูนพยายามแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ มันดีมากๆแล้ว ไม่ต้องรู้สึกผิดเลย ไม่เป็นไรเลย เราว่ามันถึงเวลาแล้วที่ลูนต้องหันหลังให้อดีต แล้วมองไปข้างหน้าได้แล้วล่ะ อย่าปล่อยให้ประจุบวกที่มันดูดกันอยู่ ต้องผลักกันออกตามหลักการทางวิทยาศาสตร์เลย
ตัวจริงอ่ะ คนนี้แหละ เซราลูก ขอบคุณเซร่ามากนะ ไปหาพระเอกตัวจริงเถอะลูก แล้วต่อจากเนี้ยอย่าเอาเวลาของสตาร์ไปให้ใครอีกล่ะ เอ้า รออะไรอ่ะ รีบไปหาสตาร์สิ ขอบคุณเซร่ามากนะ ต้องมีประโยชน์ที่พูดว่าขอบคุณเซราอีกกี่ครั้ง แม่พระถ้าเซราแต่นิ่งๆ สวยๆ ไม่ยุ่งกับใครรอเพื่อนมาส่งที่สนามบินนี้ก็คือจบเหมือนกันนะ สตาร์สตาร์เอาไอ้หนู ไม่กลับบ้านเองเหรอลูก เดี๋ยวกลับแล้วค่ะ มาช้าไป 10 นาที ผมที่อยากจะแก้ไขอดีต แต่กลับทำปัจจุบันของผมพัง และดูเหมือนอนาคตจะไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีก สตาร์ เราขอโทษ เราเห็นแก่ตัว เราคิดถึงแต่ตัวเองเราโง่อะเราเอาเวลาของเราสองคนไปให้คนอื่นหมดเลยอะสตาร์เดี๋ยว ถ้าจะไปจริงๆอะเราแค่อยากให้สตาร์รู้ไว้ว่า เราไม่เคยเอาสตาร์มาแทนใครนะ แล้วไม่มีใครมาแทนสตาร์ได้ด้วย ช่วงเวลาที่ได้อยู่กับสตาร์มันดีจริงๆอะดีจนเราไม่รู้ว่า จะหาความรู้สึกนี้ได้จากที่ไหนอีกหรอกอะเธออยากอยู่กับสตาร์จริงๆนะ
ถ้าอยากอยู่ด้วยกันก็ตามมาดิ เดี๋ยวมีคนเห็น เจอหมูกาแฟนะเห็นก็เห็นอยู่ดิ ไม่ต้องพูดเลย อยากอยู่ด้วยตลอดไปนะเข้าใจไหม นี่อย่าพูดคำว่าตลอดไปสุ่ม4 สุ่ม 5นะ เราพูดแบบนี้เพราะเรารู้สึกแบบนี้จริงๆนะอยากอยู่กับคนที่สามารถร้องเพลงแหกปากไปกับเราได้ อยากอยู่กับคนที่ยอมตากฝนไปด้วยกัน อยากอยู่กับคนที่ไม่ว่าจะเจ็บขาแค่ไหนก็จะเล่นบาสอยู่ดี อยากอยู่กับคนที่ขี้หึงเรียบร้อย อยากอยู่กับคนที่ทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น รักมากนะรู้ไหม รู้ คนไหนรู้อีพีเรายังว่าอยู่ช็อตจูบหน่อยจูบหน่อยแล้วกันไม่มีใครเห็นหรอกมาเยี่ยงก่อนได้เลย ไอ้หนู ไม่กล้ามิงเหรอ เดี๋ยวกลับตอนนี้เลยค่ะ อย่างน้อยก็ไม่ไปดูคอนเสิร์ต ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่มาส่งอะ แล้วเซล่าจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีกแล้วหรอ จะลองทะเลาะกับป้าอีกสักตั้งดูอะยังไงจะหาโอกาสกลับมาให้ได้นะ ยังไงก็ค่อยๆคุยกันนะ เดี๋ยวไว้กลับมาเมื่อไหร่อะชวนไปหลอกเด็กวิทย์ เฮ้ย แล้วเดี๋ยวไปสวนน้ำบ้านเซล่าด้วยไง ครั้งที่แล้วอ่ะ ผมกล้าไปหน่อย แต่ครั้งหน้าไม่พลาดแน่ ใช่ไปด้วย พอเลยพวกมึง เซล่าโทรมาได้ตลอดเลยนะ ถ้าเราไม่รับก็โทรหาดูนก็ได้ ใช่ สัญญาว่าต่อจากนี้จะตัวติดกับสตาร์เลย ดีมาก ครั้งเนี้ยได้มาส่งเราจริงๆแล้วนะ ไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรแล้ว โอเคไหม แล้วก็ดูแลสตาร์ให้ดีด้วย อย่าเอาเวลาไปให้ผู้หญิงที่ไหนนอกจากสตาร์อีกล่ะ ถ้าสตาร์งอนมาอีกอะเราไม่ช่วยแล้วนะ ได้สัญญา มันดูเป็นความรักวัยรุ่นจริงๆว่ะ เมื่อกี้ก็เล่นดีมากแต่ไม่ค่อยมันรู้สึกไม่อินแล้วอะ ขอบคุณมากๆนะที่มาส่งอะเจอกันนะเซล่า หรือเราแก่แล้ววะ บ้ายนะ บาย เจอกัน ถึงแล้วบอกด้วย บ๊ายบาย เฮ้ยสุดท้ายเรื่องก็จบลงแต่โดยดี หวังว่าหลังจากเนี้ยจะไม่มีเรื่องอะไรอีกนะ มึงพูดแบบเนี้ย เดี๋ยวมีอีกแน่นอนเว้ย อยากรู้ว่าคนแต่งอายุเท่าไหร่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องสตาร์ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะมิสมีอะไรหรือเปล่าคะ คือพอดีนายกสมาคมตอนนี้ต้องออกก่อนที่จะหมดวาระอะค่ะ ทางโรงเรียนก็เลยเห็นว่าคุณแม่น้องสตาร์เหมาะสมมากๆเลยอยากเรียนเชิญมาคุยที่โรงเรียนนะคะ โอ้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่นึกถึงอะค่ะ แต่ว่าช่วงเนี้ยเดินยุ่งมากเลยอะค่ะ แล้วก็คิดว่าน่าจะมีคนอื่นที่น่าจะเหมาะสมกว่านะคะ ไม่มีใครเหมาะไปกว่าคุณแม่น้องสตาร์แล้วค่ะ
คุณแม่น้องสตาร์เป็นถึง CEO บริษัทหลักทรัพย์ใหญ่โต แล้วน้องเองก็เป็นที่รักของทุกๆคน สร้างชื่อให้โรงเรียนมากมาย ทั้งงานวิชาการทั้งเป็นนักกีฬาบาสของโรงเรียนอีกด้วยนะคะ พีค ฮะ อะไรนะคะ นักกีฬาบาส ใช่ค่ะ ตัวแทนโรงเรียนไงคะกว่าจะคัดตัวผ่านเข้ารอบมาก็หลายสิบคนเลยนะคะ เหรอคะ แล้วสตาร์เขาทำอะไรอย่างอื่นอีกบ้างไหมคะที่โรงเรียนนะคะ หูยน้องสตาร์เนี่ยเก่งรอบด้านเลยค่ะ พูดวันเดียวไม่หมดแน่ๆ ส่วนเรื่องนายกสมาคม ถ้าคุณแม่ไม่สะดวกไม่เป็นไรเลยค่ะ ทางโรงเรียนเข้าใจ เดี๋ยวนะคะ ตอนแรกบอกว่าจะเชิญไปคุยที่โรงเรียนใช่ไหมคะ น้องสตาร์ทำอะไรบ้างเหรอคะ เล่าอย่างเดียวไม่หมดหรอกค่ะ ต้องมาเป็นแฟ้มสตาร์เก่งมากเลยนะคะ วิชาการก็ได้ ศิลปะก็เด่น กิจกรรมก็ดี ดีกว่าวิชาการอีกค่ะ เนี่ยจดหมายคัดตัวบาสยังอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะคุณแม่เหมาะมากๆเลยค่ะกับตำแหน่งนี้ ไม่เหมาะหรอกค่ะ จริงๆ สิ่งที่สตาร์ทำมาทั้งหมดเนี่ย ก็อาจจะดีนะคะ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด บางทีการแค่ตั้งใจเรียนในโรงเรียนชั้นนำก็เพียงพอแล้ว เรียนจบไป ก็คงไม่ได้มาทำอะไรแบบกิจกรรมพวกนี้หรอกค่ะ สื่อที่คนดึกดูวะ ขอโทษครับ ไม่เป็นไรจ้ะ ไว้ ห้องที่สตาร์ไว้ใช้ตัดเสื้อ คือห้องนั้นใช่ปะ เรามีผ้าเหลือๆจากที่บ้านอะว่าจะไว้ให้สตาร์ อ๋อ ห้องเศษอาร์ตใช่ปะห้อง134วางไว้ที่จากสตาร์ได้เลยนะ โอเค ขอบคุณนะ ห้องเศษอาร์ต มึง ใช่แม่สตาร์บอกอ่ะ ใช่ดิ มึงว่าแม่สตาร์ได้ยินที่กูคุยกับนานาเมื่อกี้ปะ ได้ยินดิวะมึงพูดดังใช่ไหมเลย ไม่ได้ยินก็เฮียแล้ว ชิบหายแล้วไอ้จีไปรีบไปเร็วโถยลูนด้วย ไปอะไรวะ เร็ว ทำเป็นห้องแลบเนี่ยนะแม่สตาร์จะเชื่อเหรอวะ เชื่อไม่เชื่อไม่รู้อะแต่เห็นห้องสภาพเนี้ยชิบหายแน่ แล้วมึงไปเอาของพวกนี้มาจากไหนวะ เอ้าก็ไอ้น้องติวหมอที่มึงไปหลอกผีไง โอ้ยเชี่ยแค่อันนี้มันจะพอเหรอวะ ไม่พอหรอก แบบนี้ต้องใช้ตัวละครลับ เอาแล้วทุกคนมาแยกสารประกอบกันดีกว่านะมา ขอโทษนะคะ ที่นี่ใช่ห้องเศษอาร์ตหรือเปล่าคะ คุณน่าจะฟังมาผิดครับ ที่นี่คือห้องไซแอนครับ เอาไว้ติววิทยาศาสตร์ครับคำอาจจะดูเหมือนกันก็จริงครับไอ้เซลไซเซราไซแต่ห้องเศษองค์เศษอาร์ตนี่มันไม่มีอยู่จริงหรอกครับ ใครเขาจะไปตั้งชื่อแบบนั้น แปลก แล้วคุณคือ ๆอ๋อผมคือมาสเตอร์อเร็กครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ แล้วทำไมมีหุ่นรองเสื้อด้วยล่ะคะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่หุ่นรองเสื้อครับ อันนี้มันคือ จบแล้ว หุ่นอนาโตมีครับ แต่เป็นแบบสตรีทครับ จบแล้ว ดูสีสันซะก่อนเลยครับ เอ้าทุกคนอยู่ห้องเศษอาร์ตกันนี่เอง หาตั้งนานแน่เราเอาผ้ามาให้เนี่ย พ่อมาไวกว่านั้นนะ เอาสิ นี่อันนี้มันห้องไซแอนเศษอาร์ต ก็ไว้บอกว่าเศษอาร์ตอะ ไม่ใช่หนูไม่ใช่ อ้าว สวัสดีครับ ชาวเซราทุกคนร้านศักดิ์สิทธิ์จากคาเฟ่เวทมนต์
ส่งตรงมาถึงชาวเซนอาร์ตทุกคนแล้วครับ จะย้ำเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ เอ้าก็ผมชอบชื่อนี้อ่ะ พี่ไว้คิดได้ไงเนี่ยเจ๋งเลย พวกนี้ไง ที่มาขโมยของในห้องแลบเราไป นี่ตกลงมันห้องอะไรกันแน่คะเนี่ย ห้องคุณแม่ สตาร์นี่มันห้องอะไรเนี่ย แล้วสตาร์มาทำอะไรในห้องเนี้ย ห้องนี้คือห้องอะไร ถ้าจะแอบฟังขนาดนี้ก็ไม่ต้องออกมาข้างนอกก็ได้มั้ง คุณพ่อคือถ้าจะทำขนาดนั้นอะมันก็ดูอยากรู้จังแจ้งเกิน ไม่เข้าใจ สรุปห้องนี้คือห้องอะไร คือมันเป็นห้องที่สตาร์ชอบมาตัดเย็บผ้าเล่นบ่อยๆอะค่ะ ทำไมช่วงนี้สตาร์ทำตัวแบบนี้ ทั้งแอบไปคอนเสิร์ต ทั้งปลอมลายเซ็นแม่เพื่อไปคัดตัวบาสแล้วยังมาเซตอัพห้องนี้ให้เป็นห้องแลบอีกอะตกลงยังมีอีกกี่เรื่องที่สตาร์โกหกแม่ สตาร์ เป็น ตอบแม่สิ มีแฟนด้วยแม่บอกไปสิ คุณนาครับ อย่าว่าสตาร์เรื่องห้องนี้เลยครับผม เรื่องในห้องเป็นฝีมือพวกผมเองครับพวกผมเป็นคนจัดฉากสตาร์ไม่เกี่ยวเลย พวกคุณเป็นใคร แล้วเกี่ยวอะไรด้วย ผมต้องขอโทษแทนลูกชายผมด้วยนะครับ นอกจากจะโกหกแล้วอะยังมีเรื่องไร้สาระพวกนี้อีก เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหม ไหนบอกจะช่วยกันไง ลืมไปแล้วเหรอ แค่ตัดเย็บเสื้อผ้าก็ไม่ได้แปลว่าลูกคุณทำตัวแย่ลงหรอกนะครับ คุณจะเอาอะไรคะ ฉันบอกแล้วไง พวกคุณไม่เกี่ยว เกี่ยวครับ เพราะว่าหนูสตาร์เป็นแฟนกับลูกชายผม นี่คุณพูดเรื่องอะไรอะ ชะตากับดูนเราเป็นแฟนกันค่ะ ตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมไม่เคยบอกแม่ ก็รู้เจ้าแม่จะเป็นอย่างนี้แต่บอกได้ยังไงล่ะ ลูกก็กลัวสิ กลับบ้านเดี๋ยวนี้ เรามีเรื่องต้องคุยกัน เดี๋ยวครับไหนๆลูกเราก็เป็นแฟนกันแล้ว เรามาทำความรู้จักกันสักหน่อยก็ไม่น่าจะเสียหาย นัดทานข้าวมันสักมื้อเผื่อคุณจะรู้จักลูกชายผมดีมากขึ้น ผมขอร้องนะครับ ไปเถอะครับ สั่งแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้างั้นฉันขอเข้าเรื่องเลย ฉันอยากให้ลูกชายของคุณ กับลูกสาวของฉัน เลิกยุ่งเกี่ยวกัน ปกติสตาร์เชื่อฟังฉันมาตลอด แต่พอเขารู้จักกับลูกชายของคุณ โอ้โทษลูกชายคนอื่นไปเลยจ้ะ เขาเริ่มโกหก แล้วก็พากันทำเรื่องเหลวไหล สตาร์เขาไม่ได้ทำเรื่องเลวไหลนะครับคุณแม่เขาแค่ทำสิ่งที่เขาชอบ เธอกำลังจะบอกฉันว่า ฉันไม่รู้ว่าสตาร์ชอบอะไรหรอก นั่นน่ะสิครับ คนเป็นพ่อเป็นแม่ น่าจะรู้จักลูกตัวเองดีที่สุด เมื่อกี้คุณเดือนสั่งอาหารไป ยังไม่มีของโปรดของหนูสตาร์เลย ลองสั่งใหม่เพิ่มดูไหมครับ สั่งอาหารที่ดีที่สุดในร้าน แต่ก็ยัง
ไม่มีเมนูที่หนูสตาร์เขาชอบ ของบางอย่างที่ดีที่สุดกับของที่ลูกเราชอบจริงๆ มันไม่ได้เป็นสิ่งเดียวกันนะครับ ผมแค่อยากให้คุณเปิดใจ มองให้เห็นจริงๆว่าลูกของคุณต้องการอะไร ลองเข้าไปในห้องเขาดูบ้างก็ได้นะครับ บางทีคุณอาจจะรู้จักลูกคุณดีมากขึ้น มันโดนพ่ออีกบ้านหนึ่งสอน เขารู้จักลูกเรามากกว่าที่เรารู้จักลูกตัวเองอีกค่ะ ถ้าแม่เข้าห้องมาตลอดแม่ก็จะรู้แหละว่าลูกชอบแฟชั่น แต่แม่ไม่เคยเข้าห้องลูกเลย ชุดทำงานของคุณแม่ คุณแม่ชอบเผลอหลับในชุดทำงาน เพราะงานคุณแม่หนักมาก ดังนั้นปกเสื้อต้องไม่แข็ง เดี๋ยวทิ่มคอนอนไม่สบาย เนื้อผ้าต้องระบายอากาศได้ดี เพราะคุณแม่ขี้ร้อน กางเกงดีกว่ากระโปรง เพราะคุณแม่เดินเร็วจะทำมัดทะแมงกว่า คุณแม่ไม่ชอบสีอ่อนๆ ดังนั้นต้องเป็นสีโทนมืดๆ แต่ไม่ถึงกับดำสนิท ไม่รู้ว่าคุณแม่จะชอบไหม แต่ก็อยากจะตัดชุดนี้ไว้ให้ใส่สักวันหนึ่ง คุณแม่ คุณแม่ร้องไห้ทำไม แม่ขอโทษนะลูก แม่ไม่เคยรู้เลยว่า หนูทำอะไรมาบ้าง แต่หนูรู้ ทุกอย่างเกี่ยวกับแม่ดีหมดเลย แม่บ้างานซะจนแม่ลืมเรื่องระหว่างเราไปจริงๆ คุณแม่ไม่ต้องขอโทษเลยถ้าตารู้ว่าคุณแม่ทำงานหนัก รู้ว่าคุณแม่เหนื่อย รู้ว่าสิ่งที่คุณแม่ทำก็ทำเพื่อสตาร์เลยไม่อยากเพิ่มเรื่องอะไรให้คุณแม่อีก เพราะงั้นทุกอย่างตรงนี้ เป็นสไตล์อย่างที่ไม่กล้าบอกคุณแม่ แค่นี้คุณแม่ก็ปวดหัวพอแล้ว แม่ผิดเองอะที่แม่ไม่เคยถาม ไม่เคยเข้ามาคุย ไม่เคยแม้แต่จะเข้ามาในห้องนี้ได้ด้วยซ้ำแม่ก็แค่คิดว่า แค่ให้ของที่ดีที่สุดก็พอแล้ว ต่อจากนี้ถ้าสตาร์อยากทำอะไร บอกแม่ได้เลยนะลูก ไม่ต้องกลัวว่าแม่จะคาดหวังอะไร หรือจะคิดยังไง ขอแค่สตาร์ทำแล้วมีความสุขก็พอแล้ว โอเคค่ะ
Last day of grade 11 ก็คือวันสุดท้ายของม แอบมามองเลยคนเดียวอะ เรามาดูพี่ๆเขาเซตงานกันอะชมรมนี้อะให้อิสระในงานมากเลยนะ งั้นเทอมหน้าเรามาสมัครชมรมนี้กันไหม เฮ้ย ไม่ใช่งานเดียวกับที่มึงก่อประสาททรายเมื่อปีที่แล้วป่าวะ งานในชมรมที่สไตล์อยากเข้ามากๆเลยด้วย สตาร์เอแค่ให้มาตามไปห้องแต่งตัว ฝากด้วยนะ อ๋อ ได้ แล้ววันเนี้ยฝันของสตาร์ก็ได้เป็นจริง ตา ไม่รู้ว่าใส่ถูกไหมอ่ะ มา เราดูให้ ถูกแล้วนะ เดี๋ยวเราฝากเอแคร์เก็บตรงนี้เข้าให้หน่อยก็ได้แล้วไปเดี๋ยวจัดการต่อให้ ฝากด้วยนะ ตา ไอวี่ ให้ฉันแต่งเต็มแล้วนะนี่เต็มกว่าตอนอยู่บ้านในรูนอีก ดีแล้ว เราอยากให้วี่สวยที่สุดอะให้ทุกคนลืมภาพคนห้าวๆไปเลยคนนั้นอะอยู่ไหนแล้วเนี่ยถึงยัง เห็นบอกว่าใกล้ถึงอะนะ สตาร์เทล่า กลับมาเร็วมาก เขียนกับพ่อชนะแล้วเหรอ ขอบคุณนะที่มา ต้องมาอยู่แล้วงานใหญ่ของสตาร์เลยนะ ดีนะที่คุณพ่อให้เดินทางคนเดียวได้แล้วอะ ขอบคุณมากนะ อันนี้ซื้อของเทล่านะฝากด้วยนะแค่ โอ้โห แอบเห็นร้องออ ส ก ตาร์เป็นอะไรหรือเปล่า เปล่า เราแค่ตื่นเต้นอะมันเหมือนกำลังฝันอยู่เลยอะไม่คิดเลยว่า สิ่งนี้มันกำลังจะเกิดขึ้นอะ สตาร์ไม่ต้องห่วงเลย เรื่องนี้ปกติมากๆนี่เราเองก็ไม่เคยเดินแบบเหมือนกัน อ่ะ นี่ตื่นเต้นมากเลย รู้สึกไหม เราฟิตหุ่นตั้งแต่วันนั้นเลยนะจำได้ไหม จำได้ ขอบคุณนะลูน พี่รูนครับ เดี๋ยวถึงคิวพี่รูนแล้วนะครับ เดี๋ยวเชิญสแตนบายข้างเวทีเลยครับ
เชิญครับพี่ สู้ๆนะ สตาร์ก็สู้ๆเหมือนกัน สตาร์แฟชั่นวีคผู้วินเคยเดินแบบยังไงน่าจะเคยนะ โอ้เอาเรื่องหัวพี่ สตาร์เคยบอกกูว่าสตาร์ตัดทุกตัวมาจากเศษผ้า เป็นการผสมผสานของเทคนิคและความต่างของชนิดผ้าเว้ย มีชื่อเขาป่ะพี่ สเกรปอาร์ตเพราะสตาร์ได้แรงบันดาลใจมาจากห้องเศษอาร์ตเว้ยเป็นห้องที่เต็มไปด้วยความฝัน ความสนุก ความเศร้า แล้วก็ความรัก เป็นพื้นที่ที่สตาร์ได้ไปใช้ชีวิตจริงๆ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำได้เป็นในสิ่งที่ตัวเองอยากเป็น ดังตลอด ความหลากหลายและความนอกกรอบเนี่ยสะท้อนชีวิตและตัวตนของสตาร์ออกมา มีแค่5 ชุด ให้ริวเป็นคนเล่าเรื่อง ไม่ใช่ให้ริวให้จีเวลต้องเดินมากับดีไซเนอร์ไอ้แขนยาวมึงแล้วกันอ่ะ โอ้จะลมแล้ว Paradox เหรอ ใครมาเซอร์ไพรส์แม่มาเซอร์ไพรส์เหรอ ขอโทษนะที่ครั้งที่แล้วไปคอนเสิร์ตพาราดอกด้วยไม่ได้อะหวังว่าอันนี้จะเป็นอะไรที่ทดแทนได้นิดนึงนะ อ๋อลูนเซอร์ไพรส์ เฮ้ย นี่มันฤดูร้อนเพราะฉะนั้นนี่ อ้าวจริงๆเด็กมัธยมสมัยนี้รู้จักเพลง Paradox หรือเปล่าฉันว่าไม่น่าจะรู้จักหรอปะคือความรู้สึกว่าถ้าว่าร้องเนี่ยไม่น่าจะมีใครร้องตามได้ไงน่าจะมีแค่ลูนกับสตาร์ที่ร้องได้เข้าใจปะแต่นี่คือโยกกันทุกคน ไม่รู้ผมไม่ได้เป็นเด็กนานแล้วแต่รู้สึกว่าเด็กสมัยนี้ร้องเพลงอะไรไปให้กับเด็กสมัยนี้ฟังไม่รู้เรื่องเลย
อกจากเรื่องงานออกแบบแล้ว แม่สตาร์ก็สนับสนุนเรื่องอื่นๆที่สตาร์ชอบอย่างเรื่องบาสจนกลายเป็นแฟนคลับของทีมโรงเรียนไปแล้ว เฮ้ยได้ไงเนี่ย ครอบครัวของเราทั้งสองคนสนิทกันมากขึ้น พ่อของผมและแม่ของสตาร์เองก็กลายเป็นคู่หูเพื่อนสนิทคอยปรึกษาเรื่องการเลี้ยงลูกและการทำงานกันอยู่บ่อยๆถึงจะยังห่วงลูกสาวอยู่บ้างก็เถอะไม่นานพวกเราก็ขึ้นม.6 ปีสำหรับการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยแต่โชคดีที่มีสตาร์กับไอวี่ที่เป็นคนติวให้พวกผม บิดาแห่งวิชาพันธุศาสตร์คือใครเฮ้ยเล่นโทรศัพท์ก่อน หรือโชคร้ายก็ไม่รู้นะ มันต้องติวด้วยอะเนี่ยถ้าเราชนะการประกวดแข่งขันเว็บตูนอะเราได้โควต้าเข้ามหาลัยแล้ว แล้วมึงอั้นใจได้ไงว่ามึงจะชนะ เชี่ยผมจำไม่กดน้ำตุนออกแล้วว่ะ เฮ้ย จริงดินี่มันของกูดูไม่ได้อะดูของมึงดิเฮียได้รางวัลแล้วว่ะ อย่างนี้ก็หมายความว่าเราไม่ต้องเรียนคาเดดีเหี่ยวไอวี่แล้ว แป๊บนะ ถ้ามันจะได้โควต้ามหาลัยมันต้องได้ที่ 1ไม่ใช่เหรอ เราได้ที่เท่าไหร่อ่ะ เชี่ยไหนดูดิ3 มาเลยพวกมึง ทีที่กูบอกให้ปิ้นเนี่ยอยู่ไหน กูลืมเอามา รีบเอามา ไม่เป็นไรเลยเพื่อนเพราะกูมีเครื่องจริงนี่แหละ แต่กูไม่มีคอมพิวเตอร์ แต่มันเป็นผ่าน Wi-Fi ได้นะ เร็วปืน ในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนก่อนจบม .6 เราทุกคนหนีร้อนไปสเตย์เคชั่นที่รีสอร์ทของเซล่ากัน ปรับตัวได้ยัง ก็เริ่มปรับตัวได้บ้างแล้วแหละ เพื่อนก็มีบ้างแล้ว แล้วทางนู้นล่ะ เป็นไงกันบ้าง ทางเนี้ยสบายมาก กินดิ่ม นอนดี แถมแฟนยังน่ารักอีกต่างหาก มึงหอมโชว์ได้เหรอวะ เขาเป็นแฟนกันคุณก็หอมกันได้ปะเนี่ย เฮ้ย อ่ะฝั่งนี้หอมโชว์บ้าง ไอวี่อ่ะจะหอมโชว์ด้วยเปล่า เฮ้ย ไม่ได้หรอก มันหอมกูขึ้นมาติดใจกูทำไงอะซวยเลย มันน่ามากค่ะ หอมกับมึงเนี่ย กูหอมกับหมาดีกว่า ตามสบายเลยนะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย เชิญ ไปเล่นน้ำกัน ไป เร็วลุก นี่ไม่เรียกว่าเล่นน้ ในมือของฉันนั้นมีดอกไม้แต่ฉันไม่รู้จะไปใคร เพราะว่าฉันนั้นมีจุดหมายมันไม่มีเธออยู่ตรงนี้ในมือของฉันนั้นมีความฝันแต่ฉันจะฝันไปเพื่ออะไรฝันกับฝันไม่มีความหมายมันไม่มีใครยังคงเหงาคนที่ฟ้าส่งมาให้ฉันคนคนนั้นจะเป็นคนแบบไหนคนที่เดินตากฝนจนวันสุดท้ายร้องไห้มีความสุขใต้เงาพระจันทร์คนน่ารักคนที่อ่อนไหวคอยบอกรักจุบก่อนนอนคนที่คอยตึงหูตอนที่เราแอบมองให้งอนจนงอกจนฟองจะเป็นเช่นไรคนนั้นมีจริงบทเพลงรักยังคงรำร้องจากคนเหงา จุบครับ ที่ยังหม่นมองคนที่ยังตามหาใครจะมาจับจองให้ฉันได้มีความสุขกับวันที่สวยงามวันที่ฟ้าเปลี่ยนเป็นสดใสวันที่รักฉันนั้นมีความหมายวั
วันที่เคยเงียบเหงาจะเป็นวันสุดท้ายหากฉันได้มีเธออยู่และเดินไปด้วยกันก็ขอให้มีจริงโอ้โอ้เฝ้ารอโอ้โอ้ว่าคนที่อยู่บนฟ้านับวันเฝ้าคอยคนจากฟ้าจะหล่นมาตอนไหนเก่งมาก ลองชิมดูดิ ว่าอร่อยสู้ที่มึงทำได้ปะ นี่มันร้านขายครัวซองขนมปังนี่นะ ใช้ได้เลยเนี่ย เฮ้ยโหลืมไล่คาถาไปเลยอะคาถาสะกดนิ่งมันพูดอะไรนะ Stupefy Stupefy อะไรของพี่เนี่ย เฮ้ย กูไล่คาถาแล้วมึงก็นิ่งดิ มา ขอบคุณนะแทน ที่เข้ามาในชีวิตกูอะปกติแล้วกูเป็นคนที่ไม่เคยสนใจความรู้สึกใครเลยอะกูมองว่าเรื่องทุกอย่างมันง่ายไปหมด แต่พอมึงเข้ามา มึงสอนอะไรหลายๆอย่างในชีวิตกู มึงทำให้กูได้รู้ว่าการที่กูได้รักใครสักคนหนึ่งอะมันเป็นยังไงนิ่งแล้ว Stupefy ตาพี่นิ่งบ้างล่ะ ผมก็ขอบคุณพี่เหมือนกันนะ ที่เข้ามาเป็นคำตอบหลายๆอย่างให้กับผม แล้วก็มาเติมเต็มในส่วนที่ผมไม่มี มาเป็นถังข้าวสารให้ผมด้วยแหละ ผมดีใจนะที่เรารู้จักกันอะ รวยไปเลยจ้ะได้แฟนรวยไปเลยจ้ะแฟนเปย์ต่างหาก ไม่อยากนิ่งแล้วอะ มันก็ไม่ต้องนิ่ง มึงคิดอะไรอยู่วะ ก็2-3 ปีที่ผ่านมา ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะเลยนะ แล้วมึงคิดว่าเรื่องไหนหนักที่สุด ก็คงอกหักจากสตาร์อกหักครั้งแรกโคตรเฮิร์ตเลยมึง แต่ที่สำคัญนะทำให้กูกับมึงมาสนิทกันด้วย จริง เราก็เลยมาเป็นคู่หูคู่เฮิร์ตกันเฉย ขอบคุณมึงนะ ที่คอยอยู่ข้างๆกูอะ เหมือนกันจบไปก็คงคิดถึงมึงแย่เลยอะอะไร พูดจริงๆนะเว้ย กูก็คงคิดถึงมึงเหมือนกัน มึงพูดอะไรเนี่ย เอ้า พูดตามมึงไง เอาไว้ มึงเคยคิดเล่นๆเป้าว่าถ้า มึงกับกูคบกันนี้มันจะเป็นไงวะ เคยคิดเราไม่รอดอ่ะ โอ้ กูกับมึงอ่ะเหมาะจะเป็นเพื่อนกันที่สุดละเอานี่นี่ พ
พวกเราเนี่ยจะไม่ข้ามเส้นนี้ไปเป็นอย่างอื่นเด็ดขาดโอเค ว้ายโดนหลอกแล้วอุ้ยเฮ้ย รูนจำวันแรกที่เราเจอกันบนดาดฟ้าได้ปะ หอจำได้ วันนั้นสตาร์ขึ้นไปเอาผ้าเหลืองของโรงเรียนปะแล้วก็ไปทำท่าไหนไม่รู้อยู่ๆมันก็หล่นลงมาใส่ ใช่ เป็นที่แรกที่เราเจอกัน แล้วก็เป็นที่ที่เราชวนรูนไปคอนเสิร์ตด้วย เป็นที่เราเป็นแฟนกัน จริงด้วย ตอนนั้น ก็เป็นคืนกลางฤดูร้อน ก็จะเหมือนกับคืนนี้เลยเนาะ ไม่นะ ไม่เหมือนนะ เพราะวันเนี้ยความรักของเราไม่ใช่ความลับละ ใช่ ต่อไปนี้ก็จะมีแค่ ดวงดาว กับพระจันทร์แค่นี้ เขาทำซะแบบเป็นห้องนอนเลยเนาะแต่จริงๆเป็นร้านคาเฟ่ ถ้าเหมือนพูเวลล่าถ้าเหมือนเราเป็นพูเวลล่าอะไรอย่างเงี้ยสงสัยจะต้องปิดตำนานห้องผีสิงแล้วดิ พอคิดว่าจะไม่ได้มาที่นี่แล้วก็เศร้าเหมือนกันเนาะ อย่าเพิ่งเศร้ากันสิ ถึงตำนานที่จบแล้วเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ดี สร้างตำนานใหม่ได้ จริง เพราะว่าเราเนี่ยเจอกันทีไรเนี่ยบันไลทุกที อีกอย่างว่าเราก็ติดมหาลัยเดียวกันแล้วด้วย ก็มีแต่อีเนี่ยแหละไอจีเวลที่สอบไม่ติด ไม่ติดอะไรครับ กูอะรอเรียนพร้อมแฟนกูเว้ย โอ้ยน่ารำคาญ งั้นไปกันไหม ไปฮอลกัน ทุกคนน่าจะรอแล้ว โอ้ยไปได้แล้วทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไป รอออกพร้อมแฟนอีกไหม ไปรอด้วยดิ แล้ววันที่พวกเราเรียนจบก็มาถึง ไวท์และจิเวลยังคงเป็นที่ป๊อปปูล่าในหมู่สาวๆเหมือนเดิม ส่วนสตาร์ก็คงยังเป็นดวงดาวที่โดดเด่นกว่าใคร โดยยังคงมีไอวี่เป็นองครักษ์อยู่เหมือนเดิม ส่วนตัวผมเองก็ได้เป็นคนใหม่ จากคนที่เดินอยู่คนเดียว ก็ได้มีเพื่อน มีคนที่รัก ก็ไม่รู้หรอกว่าโลกข้างหน้าที่รอเราอยู่จะเป็นยังไง จะต้องเจอกับอะไรบ้าง จะทะเลาะกัน รักกัน ต้องผ่านไปอีกกี่ฤดู หรือกี่วัน กี่คืน แต่ผมมั่นใจว่าตราบใดที่เราจับมือกันแบบนี้ต่อไป พวกเราจะสามารถผ่านทุกเรื่องไปได้อย่างแน่นอน เธอรักก็คือรัก
ใจก็พอ เรื่องใหม่คือ High School Frenemy นะครับผมพี่แฮมน่าจะไม่ได้ react นะครับผมเรื่องนี้อ่ะโอเคเราพูดถึง Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อนนะครับผมจบแล้วจริงๆเราว่าเป็นซีรีส์ของเพื่อนที่สำหรับเรานะรู้สึกว่าเขาบรรยายเรื่องเพื่อนออกมาได้ดีนะมันมีความรู้สึกความเป็นแบบเคยดูซีรีส์เรื่อง Friends อย่างนี้ไหมรู้สึกว่าเขาทำออกมาดีแล้วก็เราว่าเอางี้จบแล้วเราคุยกันตรงๆเลยว่าเรารู้สึกว่าทั้งหมดโอเคมากๆโดยเฉพาะ EP สุดท้ายนี่ก็เป็นพาร์ทที่โอเคนะในพาร์ทครอบครัวเนาะโดยเฉพาะคุณแม่สตาร์เราชอบที่เหมือนปมของสตาร์คือพอเราดูตัวละครตัวนี้มากขึ้นเราจะรู้สึกว่าเราเข้าใจปมสตาร์มากขึ้นแล้วว่าจริงๆเขามาจากพื้นฐานครอบครัวกับคุณแม่ที่เขาสูญเสียเวลาในการที่จะดูแลกันและกันไปคือคุณแม่เขาเอาเวลาของสตาร์ไปอยู่กับสิ่งอื่นแล้วก็ให้สิ่งที่ดีที่สุดกับสตาร์ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าสิ่งที่ดีที่สุดบางทีมันไม่ใช่ฟิตกับตัวเราเนาะมันอาจจะไม่แมทช์กับตัวเราหรือมันไม่เหมาะสมกับตัวเราสิ่งดีที่สุดไม่ใช่สิ่งที่ดีกับเราเสมอไปนะของแพงที่สุดไม่ใช่ของดีที่สุดเสมอไปมันอยู่ที่ว่าของนั้นน่ะมันเหมาะกับเราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคุณแม่เอาเวลาของสตาร์ไปให้กับสิ่งอื่นและให้สิ่งที่ดีที่สุดกับสตาร์แทนซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่สตาร์ต้องการสิ่งที่สตาร์ต้องการคือเวลาพอมันมีปมแบบนี้เกิดขึ้นมันทำให้ตัวละครเวลาพอมีแฟนหรือมีความรักเนี่ยเขาก็ต้องการเวลาจากแฟนเช่นเดียวกันเราไม่สามารถจะเรียกร้องสิ่งนั้นกับคุณแม่ของเราได้เนาะเพราะว่าเรารู้ไงว่าเราเรียกไปมันก็ไม่ได้เราขอไปมันก็ไม่ได้เราเลือกที่จะเก็บสิ่งนั้นไว้แล้วก็เป็นปมในใจของเราว่าเราต้องการเวลาจากใครสักคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆเราแล้วมันก็ไปลงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวของลูนมันก็เลยเป็นประเด็นส่วนหนึ่งแหละที่มันไม่เกิดปัญหาของการทะเลาะกันใน EP ก่อนอันนี้ก็เป็นปัญหาของตัวสตาร์เหมือนกันทีนี้เราก็มาทำให้เห็นภาพมากขึ้นว่าความสัมพันธ์ของเวลาคนเป็นพ่อเป็นแม่กันหรือคนเป็นแม่ลูกกันเนี่ยจริงๆมันสำคัญมากนะครับมันคือพื้นฐานของความรักในบ้านพื้นฐานของความคิดพื้นฐานของความชอบพื้นฐานของปมในชีวิตของเราหมายความว่าอะไรหมายความว่าหากสิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นความรักของคุณแม่ไม่ถูกคลายออกคุณแม่ยังเป็นคนบังคับสตาร์อยู่แบบนั้นโดยไม่รู้เลยว่าสตาร์เป็นยังไงทำให้มีพ่อของลูนมาช่วยคือจริงๆตัวละครที่โอบล้อมพวกเขามันช่วยเยอะมากๆทำไมถึงเป็นแบบนั้นเดี๋ยวค่อยไปพูดกันทีหลังแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือแม่ของสตาร์เนี่ยได้ช่วยได้เข้ายอมรับสตาร์มากขึ้นแล้วก็เข้าใจในตัวสตาร์เรานึกภาพตามนะครับว่าสมมติว่าหากแม่ไม่ยอมรับในตัวสตาร์หากแม่ยืนกรานที่จะเป็นแบบนั้นหากแม่จะเป็นเผด็จการแบบนั้นสตาร์ก็จะมีชีวิตต่อไปที่เหมือนกับว่าเขาต้องเก็บกดเก็บความรู้สึกเก็บความต้องการเอาไว้ในใจแล้วก็ถูกระเบิดออกมาในภายหลังตอนโตขึ้นหรืออาจจะไประเบิดในรูปแบบอื่นที่ทำให้ไปทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นก็ได้โดยที่เราไม่รู้นะฮะเพิ่งเราว่าแบบนี้คือสิ่งที่มันเป็นตัวแทนความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวว่ามันสำคัญแค่ไหนกับสิ่งที่จะเป็นตัวเราต่อไปในอนาคตพอคุณแม่ยอมรับทุกอย่างสตาร์ก็เป็นตัวเองมากขึ้นกล้าที่จะเป็นตัวเองกล้าที่จะเป็นสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองชอบกล้าที่จะมีคนรักแบบเต็มแบบเข้าใจและรักตัวเองมากขึ้นแล้วรู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่าเรื่องเขาให้เห็นว่าพื้นฐานของครอบครัวมันสำคัญและอย่างหนึ่งคือรู้สึกว่ากับแม่หรือกับคนในครอบครัวเราเลิกจากกันไม่ได้เนาะมันไม่เหมือนคนรักที่เหมือนกับว่าเราเลิกกับเขาได้เขาทำไม่ดีกับเราเลิกได้แต่คนเป็นพ่อแม่กันอะบางทีมันเลิกเป็นพ่อแม่กันไม่ได้มันทำให้ตัวละครมันทำให้เห็นว่าเขาจำยอมที่เขาจะยอมสูญเสียเวลาของเขาที่มีกับแม่ไปและยอมให้แม่เอาเวลาของเขาไปอยู่กับคนอื่นแต่พอกับเป็นคนรักเนี่ยมันไม่ยอมมันไม่โอเคสุดท้ายแล้วมันเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วใครก็มาแย่งเวลาของคนรักเราไปไม่ได้แต่เรากลับลืมมองไปเนาะว่าคนอื่นแย่งเวลาของแม่เราไปตลอดเวลาสิ่งนี้บางทีมันก็บอกอะไรอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับว่าพอกับคนในครอบครัวที่เราชินชากับคนในครอบครัวที่เราเคยชินมันก็สะท้อนมาในนิสัยของเราเหมือนกันอีกในหนึ่งพอเกิดในคนในครอบครัวเรากลับไม่รู้จะเรียกร้องสิ่งนั้นกับใครเรากลับไม่รู้จะเรียกร้องสิ่งนั้นยังไงแต่เรากลับสามารถที่จะเรียกร้องกับสิ่งนั้นกับคนที่เรารักหรือคนที่เรารู้สึกว่าเป็นเจ้าของได้เนี่ยมันเป็นภาพสะท้อนอย่างหนึ่งว่าบางครั้งลองนึกถึงย้อนเรื่องกับเป็นเรื่องอื่นก็ได้ว่าเรื่องบางเรื่องเราไม่กล้าคุยกับพ่อแม่เราเรื่องบางเรื่องเราไม่กล้าที่จะบอกพ่อแม่เราเรื่องบางเรื่องเราไม่เกรงใจที่จะคุยกับพ่อแม่เพราะเราต้องการให้พ่อแม่เราสบายใจแต่เรากลับไม่มีความเกรงใจกับคนอื่นที่อยู่ข้างนอกเช่นเดียวกันบางทีมันเป็นเรื่องกลับกันนะครับผมเขาเรียกว่า inside out หรือ outside in หมายความว่าเรากลับเกรงใจคนอื่นข้างนอกหมดเลยเรากับแคร์คนอื่นทุกคนข้างนอกหมดเลยเรากับรักทุกคนเรากับให้ทุกคนข้างนอกหมดเลยแต่กับคนในบ้านเรากลับไม่ให้เรากลับไม่ให้ความรักเขาแล้วเอาเก็บเรื่องเครียดข้างนอกแล้วมาบ่นกับคนในบ้านเราว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่มันตรงข้ามกันแต่ในเหตุการณ์ของ Star มันคือสิ่งที่ inside out นะครับผมคือเราเอาเรื่องในบ้านไปลงกับคนอื่นข้างนอก
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสุดท้ายมันก็เคลียร์ประเด็นนะครับผมแล้วคุณแม่ก็โอเคขึ้นมาเราชอบพาร์ทนี้นะมันคือประเด็นของครอบครัวแล้วก็มันทำให้เห็นว่าบางทีคนเป็นพ่อเป็นแม่มันก็ไม่ได้คนที่เพอร์เฟกต์ไปซะทุกอย่างเขาก็มีจุดด่างพร้อยเขาก็มีเวลาที่เขาพลาดไปเขาก็มีสิ่งที่เขาพลาดเพราะเราไม่เห็นว่าแม้แต่เด็กก็ทำพลาดได้ขนาดผู้ใหญ่โตจนมีแก่จนมีลูกแล้วก็พลาดได้เช่นกันทุกคนสามารถที่จะพลาดได้เสมอแล้วทุกคนก็มีโอกาสที่จะได้แก้ตัวเสมอแล้วความสำคัญของเรื่องนี้คือพูดถึงความเป็นเพื่อนและความเป็นพาร์ทเนอร์แม่ของสตาร์เขาหลุดจากตรงนี้มาได้ก็เพราะพ่อของลูนนะสุดท้ายก็ได้มาเป็นเหมือนเพื่อนสนิทกันนะเนาะเช่นกันทั้งเรื่องเนี่ยแต่ละตัวละครที่มีปัญหาก็หลุดรอดและก็สามารถที่จะใช้ชีวิตต่อไปและเจอชีวิตที่มันดีขึ้นได้ผ่านเพื่อนๆนะเพื่อนๆอบอุ้มเขาอยู่เพื่อนๆช่วยเหลือเขาอยู่เพื่อนๆแก้เขาอยู่รวมถึงคนที่อบอุ้มเขาด้วยความรักก็คอยอบอุ้มเขาอยู่ลูนจะแบบเป็นอย่างนี้ไม่ได้เลยถ้าไม่มีเซรานะฮะสตาร์ก็เหมือนกันถ้าไม่มีไอวี่ก็จะเป็นแบบนี้ไม่ได้เลยคือทุกคนมีคนที่เหมือนแบบดึงขึ้นมาแต่พอพูดแบบนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรในพาร์ทของความเป็นเพื่อนซีรีส์ทำได้ดีมากพาร์ทของความอบอุ่นเขาเอามาปรับบทใหม่เอามาเล่าแบบสไตล์อย่างพวกสไตล์เป็นละครสไตล์เป็นซีรีส์เนี่ยเขากลับทำให้มันมีน้ำหนักของความเป็นเพื่อนของความแบบเห็นคุณค่าของมิตรภาพของเฟลโลชิพได้ดีมากๆแล้วรู้สึกว่าตรงนี้คือสิ่งสำคัญมากๆที่เรื่องถ่ายทอดมาแล้วเขาทำได้ดีนะครับผมแต่ถามว่ามันทำได้ดีจนทุกอย่างไหมมันก็มีเรื่องที่ทำไม่ดีเหมือนกันซีรีส์เนี่ยทำไม่ดีในพาร์ทของตัวของลูนและสตาร์คือเราไม่แน่ใจว่าคนเขียนการ์ตูนเรื่องเนี้ยอายุเท่าไหร่นะฮะแต่รู้สึกว่ามุมมองความรักของเขาไม่ได้ผู้ใหญ่ขนาดนั้นเรารู้สึกว่ามันอาจจะมีการมาปรับบทอะไรอีกเยอะเลยในพาร์ทของความเป็นผู้ใหญ่ที่คนเขียนบทใส่ลงไปในตัวละครแต่บางอย่างมันคงจะเปลี่ยนไม่ได้จริงๆด้วยความที่มันถูกล็อกมาด้วยเป็นตัวละครของลูนกับสตาร์เนาะมันอาจจะเข้าไปปรับหรือแก้บทอะไรแบบฉีกบทและเขียนใหม่ไม่ได้มาทำให้ตัวละครของลูนสตาร์มันดูแบบครึ่งกลางๆอย่างนี้แล้วกันมันมีความเป็นบทที่มาจากเว็บตูนอยู่แล้วก็มาจะมีบทที่เหมือนกับเราตัวคนเขียนบทพยายามจะเข้าไปปรับบทมันแต่มันเหมือนพอมันปรับได้ไม่สุดมันก็จะมีความครึ่งกลางทำให้เหตุผลของ2ตัวละครเนี่ยมันดูไม่ complete มันดูประดักประเดิดมันดูเหมือนกับว่าตัวละครมันมีความคิดที่มันค่อนข้างจะคอนทราสต์กันนะครับผมมันเหมือนกับถูกเอาอย่างนี้ดีกว่ามันเหมือนกับเราถูกยัดบทให้เราต้องคิดตามตัวละครแบบนี้เราต้องมองเห็นเหมือนที่ตัวละครเห็นเราต้องเชื่อในสิ่งที่ตัวละครคิดเราต้องเชื่อในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นโดยที่รู้สึกว่ามันพอเราเอาตัวเองออกมาแล้วดูรู้สึกว่ามันมีเหตุผลในหัวที่แย้งความคิดตัวละครเต็มหมดเลยแม้จะให้เหตุผลว่าตัวละครยังเด็กอยู่แต่มันก็รู้สึกว่ามันก็ให้เหตุผลแบบนั้นไม่ได้มันเหมือนเรื่องพยายามจะพาเราผลักไปให้สุดท้ายแล้วตัวละครกลับมาคืนดีกันรักกันและก็เข้าใจกันในมุมมองที่เขาต้องการอยากจะเล่าเราว่าส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเรารู้สึกว่าเอาอย่างนี้เราไม่ได้จะเป็นเพราะทีมเขียนบทหรือว่าเป็นเพราะตัวของการ์ตูนนะเราไม่ได้อ่านเว็บตูนใครอ่านมาบอกแล้วกันแต่รู้สึกว่าสิ่งนี้มันถูกติดมาตั้งแต่ตอนเป็นการ์ตูนแล้วเราเลยอยากจะรู้เหมือนกันว่าคนที่เขียนการ์ตูนอายุเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่าเขาใส่ความเป็นความคิดของเด็กหรือมุมมองความรักของเด็กเข้าไปในตัวการ์ตูนของเขาที่เป็นลูนกับสตาร์เยอะพอสมควรเหมือนกันมันทำให้มุมมองของตัวละคร2ตัวนี้มันดูเหมือนกับแบบมันมีความคิดสุดโต่งในรูปแบบของวัยรุ่นจนแล้วพอมันถูกความคิดของผู้ใหญ่ที่ถูกปรับบทไปผสมรวมกันมันเลยทำให้รู้สึกว่าตัวละครมันดูแบบบางอย่างก็ดูมีเหตุผลบางอย่างก็ดูไม่มีเหตุผลอะไรเงี้ยยกตัวอย่างเช่นเหมือนกับแบบเหมือนที่เราพูดกันมา EP ก่อนเนาะรวมถึงสิ่งที่เหมือนมา EP เนี่ยที่ตอนต้นมาคืนดีกันเรารู้สึกว่าแบบต้องให้เซราถ้าไม่มีเซรานี่ตกลงลูนจะไม่ไปหาสตาร์เนาะถูกปะแล้วสุดท้ายมันกลายเป็นว่ากำลังบอกให้คนที่ผิดก็คือส่วนหนึ่งก็เพราะว่าลูนเอาเวลาของสตาร์ไปให้คนอื่นและเซราก็รู้ด้วยนะว่าเธอเอามาให้ฉันขอโทษนะคือมันเหมือนแบบมันน่าจะมีวิธีการแก้ปัญหาที่ดีกว่านี้รวมถึงมันอาจจะหมายถึงว่าเมื่อฉันเอาเวลาไปให้คนอื่นแต่ฉันเอาเวลาไปให้คนอื่นแต่สุดท้ายกับเธอฉันจะชดเชยให้มันอาจจะเป็นออกทางนี้อาจจะดูสวยกว่าในมุมของผู้ใหญ่เนาะแต่มันก็กลายเป็นว่าสุดท้ายปัญหามันไม่ถูกแก้ด้วยการที่ลูนคิดเองได้หรือสุดท้ายแล้วปัญหาไม่ได้เกิดการที่ลูนตั้งใจจะไปหาสตาร์แต่มันเกิดจากการที่ลูนมาคิดได้เพราะว่าเซราพูดเรารู้สึกว่ามันเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่มันต้องใช้ตัวละครอื่นเป็นแรงนำซึ่งในชีวิตของคนเราบางทีมันอาจจะไม่เจอคนอย่างเซราบอกเราก็ได้เนาะเซราจะเชิดสวยๆไปก็ได้เขาอาจจะไม่บอกก็ได้ว่าลูนเธอต้องทำอย่างนี้สิเธอต้องรักสตาร์ให้มากๆนะคือแบบเข้าใจปะคือถ้ามันไม่มีเซราก็คือไม่ไปคืนดีแล้ว
แล้วอย่างสตาร์อย่างเงี้ยคือถ้าไม่มีคนอื่นหรือไม่มีคนรอบข้างมาทำให้คิดได้เขาก็ไม่คืนดีกับลูนเหมือนกันนะคือความรู้สึกคือแบบเส้นทางมันดูเป็นเส้นทางที่แยกจากกันมากถ้าไม่มีใครมากระตุ้นไอ้ตรงนี้ส่วนหนึ่งรู้สึกว่ามันทำให้ตัวละครน่ะมันไม่ได้เรียนรู้ด้วยตัวมันเองหรือมันได้เข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเรากับคิดซะว่านะจริงๆถ้าเราเขียนถ้าสมมติว่าบทมันจะมาเป็นว่าสตาร์ได้เจอเหตุการณ์ที่แม่มาจับผิดสตาร์ได้ก่อนระหว่างที่ตัวเองกำลังทะเลาะกับลูนอยู่อะแล้วสิ่งนี้ทำให้สองคนกลับมาคืนดีกันน่ะเราว่าอันเนี้ยมันมีน้ำหนักกว่าอีกและแถมนะเวลาที่คุณน่ะเรียกร้องจากตัวของลูนน่ะว่าเอาเวลาไปให้คนอื่นน่ะเช่นกันแม่คุณก็เอาเวลาของคุณไปให้คนอื่นเหมือนกันเขาอาจจะตกผลึกและคิดได้ก็ได้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับแม่ของเขาอ่ะมันก็คือสิ่งที่เขากำลังเรียกร้องจากคุณแม่แล้วมาเรียกร้องลูนอีกต่อหนึ่งก็ได้แล้วว่าอันเนี้ยมันมีน้ำหนักกว่าอีกที่จะเล่าว่าตัวละครตัวนี้คิดได้ยังไงว่าเวลาของความรักอ่ะมันควรจะให้กันแบบไหนและในเรื่องเดียวกันน่ะลูนอาจจะเห็นใจสตาร์มากขึ้นและเข้าใจของเขาว่าเวลามากขึ้นก็ได้จากการที่พ่อเขาบอกเขาคือถ้าเป็นผู้ใหญ่มาบอกเรารู้สึกว่าเราเชื่อในสิ่งที่เหตุผลน่ะจะให้กับเรื่องนี้มากกว่าแต่มันกลับกลายเป็นสตาร์ที่ดูจะเป็นคนที่คิดได้กลับจะเป็นสตาร์ที่ดูเป็นคนที่คิดได้อยู่คนเดียวไม่มีใครมาบอกเนาะแต่กลายเป็นว่าลูนน่ะคนที่คิดได้เพราะมีเซรามาบอกกับคิดได้เพราะว่ามีไวท์มาบอกรู้สึกแบบถึงบอกว่าไว้กับเซรานี่คือตัวละครเด่นเลยเป็นพระเอกแต่ลูนกับสตาร์คือตัวละครที่มีความบิดเบี้ยวและต้องเรียนรู้แล้วว่าตรงนี้คือสิ่งที่ทำให้ตัวละครกับลูนตัวละครของลูนกับสตาร์มันดูแบบในบทของเขาอะมันทำให้ซีรีส์มันดูแบบบิดไปนิดนึงหรือมันเสียไปนิดนึงทีนี้ภาพใหญ่ของมันอะคือความเป็นมิตรภาพมันทำออกมาได้ดีมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือสิ่งที่เสียใจอะเสียใจนิดนึงส่วนพาร์ทของคู่อื่นอย่างเงี้ยอย่างตัวของไวท์กับไอวี่เนี่ยก็เข้าใจได้มันเป็นมิตรภาพเนาะเป็นความเป็นเพื่อนมันคุมเครือแบบนี้แหละแต่ไปเรียนมหาลัยเดียวกันเนี่ยอาจจะเป็นแฟนกันก็ได้ก็ไม่รู้นะครับผมแต่คนนึงก็ดูข้างรักมากจีเวลกับตัวแทนนี่ก็โอ้ยจะข้างรักไปไหนอันนั้นก็คือแบบอันนั้นความรักวัยรุ่นสุดรอเรียนกับแฟนละกันอะไรอย่างงี้แต่ก็อันนั้นก็คือตกถังข้าวสารนะจ๊ะสตูเปอร์ไฟนิ่งไปเลยขอบคุณนะที่ว่าเป็นอะไรส่วนเติมเต็มส่วนที่ขาดหลายอย่างเลยจ้ะอิจฉามากได้แฟนเป็นตัวของจีเวลเนี่ยดูรวยมากโอเคก็ถือว่าโดยรวมรู้สึกว่าเรื่องเราชอบในหลายพาร์ทแต่อย่างหนึ่งที่มี question คือมัน paradox ใครดูช่องพี่แฮมไม่รู้ช่องพี่แฮมaverage คนดูมันอายุเยอะอยู่อยากรู้เหมือนกันว่าอายุ14 15 16 17พวกเนี้ยรู้จักเพลง paradox หรอที่อยู่ดี paradox มาร้องเพลงแล้วขึ้นมาเต้นพร้อมกันอย่างเงี้ยเราเคยไปเจอที่บอกประสบการณ์เพราะเราเคยไปเจองานหนึ่งที่มีนักร้องประมาณวัยพาราดอกซ์อย่างเงี้ยแหละไปเปิดงานที่โรงเรียนหนึ่งแล้วก็เคยเด็กๆงงเลยว่าเอามาทำไมร้องตามไม่ได้ไม่รู้ว่าเพลงอะไรหรือจริงๆวันนี้เราเอาเพลงยุค90หรือยุคแบบเนี่ยยุค 2000น่ะเดินไปหาเด็กยุคเด็กตอนเนี้ย14 15เขายังไม่เกิดนะจ๊ะเธอเข้าใจไหมปี2000น่ะเด็กพวกนี้ยังไม่เกิดนี่มันปี2024เธอเอาเพลงพวกนั้นไปถามเขาไม่รู้จักเธอจริงๆเอาเพลงเนี่ยเธอแมลงตัวนั้นตัวนี้ของพี่ทาไปร้องให้เด็กฟังเขาคิดว่าเพลงเชียร์เธอเข้าใจเปล่ามันคนละเจนแล้วเราเลยงงว่าเด็กพวกนี้เต้นเพลงพาราดอกด้วยหรออันนี้คือสิ่งที่แบบสงสัยแล้วรู้สึกว่าการเลือกพี่พาราดอกมามันก็ดูมีกิมมิคที่ดีเพราะมันเป็นเพลงฤดูร้อนเนาะตรงกับเพลง Summer Night แต่รู้สึกว่าแบบมันก็นิดนึงเนาะมันควรจะเป็นความลับที่เหมือนกับว่าแค่ลูนกับสตาร์รู้จักพี่พาราดอกเพราะว่ามันเป็นความเหมือนแบบเด็กที่มีความวินเทจชอบฟังเพลงเก่าๆแล้วก็มีความวินเทจเหมือนกันแล้วว่าเข้าใจได้แต่พอเปิดในงานโรงเรียนเลยทุกคนเต้นตามรู้สึกแบบก็นิดนึงก็เลยงงๆหน่อยแต่ยังงงเยอะเลยจบแล้วนะครับซีรีส์ก็ถือว่าโดยรวมทำออกมาได้น่ารักดีนะครับในเรื่องของมิตรภาพซีรีส์ต่อไปก็คือ Frenemy ก็ไฮสคูล Frenemy ก็มิตรภาพเหมือนกันอันนี้มิตรภาพลูกพี่ชายนิดนึงนะครับผมมันจะมีความเป็นเคมีมิตรภาพวายๆนิดนึงก็เราไปดูกันนะจริงแล้วนี่ก็แอบวายๆนิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่เรื่องหน้าอาจจะขนาดนั้นนะฮะก็ไปดูเรื่องนึงก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับผมนานี้กับสกายเนาะก็รอไปดูนะครับผมแต่พี่แฮมไม่น่าจะได้รีแอคมันแบบเวลามันชนกันอุตลุดมากตอนนี้นะซีรีส์มันชนเยอะมากจนพี่แฮมไม่ไหวแล้วนะฮะต้องเลือกเรื่องมากๆเลยนะครับผมพี่แฮมก็พยายามจะเลือกให้ดีที่สุดแล้วแหละแต่ก็แบบพยายามจะเกลี่ยให้มันดีที่สุดแล้วแต่บางทีมันแบบมันก็ชนกันเยอะมากเดี๋ยวนี้คือซีรีส์มันลงหนีเวลากันจันทร์ถึงอาทิตย์ลงไม่ซ้ำเลยกลายเป็นว่าแทนที่เราจะแบบอัดดูซีรีส์ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่เราว่างๆกลายเป็นต้องมาวันธรรมดาด้วยเราเหนื่อยนะ
ก็เลยแบบจะต้องเลือกเรื่องนี้นึงขอโทษด้วยแล้วกันนะถ้าใครจะตามเรื่องนี้ต่อแล้วไปดู High School Frenemy อาจจะไม่ได้เจอพี่แฮมนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมกับ Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อนนะครับตอนจบนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันใครคิดยังไงเรามาคอมเมนต์กันนะครับผมแล้วก็ถามเรื่องการแสดงของน้องๆถือว่าน้องๆพัฒนาขึ้นเยอะมากเนาะเล่นดีๆมากแบบเล่นดีเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับผมบางทีเราเสียดายเขาเล่นดีแต่บางทีบทน้องแบบโอเคติดตามเรื่องอื่นต่อไปในอนาคตแล้วกันนะของเด็กๆเหล่านี้นะครับผมก็หวังทุกคนจะติดตามกันวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่เรื่องอื่นๆนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย